ก็ขอเพลงเจ้าบ่โอ้จังใส่นี่ใส่สินเอามื้อนี้หมายความว่าจังใดถือว่าเว้ากับพ่อแม่พี่น้องสะกอนมื้อนี้ถือว่าเป็นบุญเป็นงานผ้าป่าเพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านนาเสียวโคกสว่างว่าซั่นว่าหมายความว่าจังใดหมายความว่ามือนี่ได้เลิกลำมือแม่นวันดีตรงราศีสงขอแม่นยามดีได้มหาชัยดีด้วยอวยพรยามถึกคาถาเลิกถึกสมรวยดำแม่นยามศรัทธาเตรียมเขานำมาต้อนรับปลาใสตามลาประเพณีไทยเหตุของเดิมเข้าถึงบัวสาวผู้ถ้ามาถามข่าวข้าวเล็กน้อยพ่อรู้เรื่องเล่าแนวต่างคนต่างเฝ้าเขียวใส่เวลากินข้าวปลาอาหารเนี่ยบ่ท่านตกท้องไหนเน่ะเสียงคนน้องบ้าจ่าเอินใส่ว่าหมอลำเดือดใส่สั่งมาดงกระดอกปลาได้ดีจังสิลำกินข้าวแล้วกะตั้งละลึกหอดคู่บาเอาไข่มาย่อยกใส่หัวเพียงเก่าวาดโมเป็นเก่าสามที่เปิ่นสั่งหมอลำเสร็จเลยยังเสียงโคศกเปิ่นอะไรข้างก้าวเตือนยกไข่อ่อนแล้วก็เลื่อนเก็บใส่ในกระเป๋าเอาสุดล้ำมาสุดใส่สวมรองเท้าเบามาซาคนเบานาฬิกาขาดก็อาศัยใส่คอกระจกแย่งเบิ่งแล้วท่าแป้งแต่งผมพ่อเสร็จแล้วล่ะก็กลุ่มขอซองพังเรือเอิญคนละกะลายเหลือเกินนั่งอ่อทั้งบานบัดนี้มาถึงงานเวทีดีเด่นพวกว่าท่านได้เห็นส่วนในสังหาพี่น้องฟังแล้วจือเอาฟังแล้วจือเอาลักษณะกับบ่เท่ายังบ่แก่ปานใดเมาผู้ใดสนใจให้ยกมือเลยสู่ขอรับรองว่าได้สมใจถูกอย่างไปล้ำใส่กะสร้างบ่คือจังบ้านนี้ตามได้ไปเที่ยวดูบ้านเฮานี่แม่ตู่มาฮอดกะดีมีไม่ตีสัมพันธ์ตัวกันไม่มุ่งสังคมสงสารสมานานลำกับว่าดาพิสัญญากับบ่เกี่ยวมาแล้วก็ว่าดีบ้านได้เป็นจังสี่หมอลำแห่งเก่งใจมักแนวใดศรัทธาแต่งตามใจท่านบัดยำลาลงงานขอนำสั่งตึงเสียบ่ลืมดอกคานาเศร้าบ้านเพิ่นขอตาเว้นขึ้นพอหล่อพุ่นละพอยำลาเรื่องสัญญาว่ากัน3 ทุ่มไปจนถึงตี5เวลากันสว่างให้ตามใจละผู้จังคันเบาพองกันไปล่ำบ้านจังหนึ่งว่าสันบ่คือบ้านหน้าเสียวเฮาได้บัดทีนี้อภินันไปล่ำบ้านจังหนึ่งว่าสันเพิ่นเอิ้นดาคือหมาว่ามันผิดสัญญาเลิกล่ำเศร้าจังเดี๋ยวนี้กาย3 ทุ่มผิดสัญญาดูบ่แม่นอกขี่ตีจังเสียงให้สวดแซวมากะมาฮอดแล้วยังสิทวงเวลาบอกมาว่าไว้ไหลลงมาหันคนละเมืองหลายบ้านมาคอยถ่ายอยู่จีกันอยู่ตีสุสร้างบ่ลงจากบ้านมาหันเพิ่นเห็นเบ้าจังสันมันบ่แม่นเบ้าเล่นคือคนขาดการศึกษาเพราะว่าปัญญาจนเมื่อจะเดินหมดแล้วให้ระวังคำบ่ยาใจเบาบ่ถอยบ่แม่นเด็กเล็กน้อยโหมปูรากันบ้านได้เป็นจังสันหมอลำบ่อยากโอ้พ่อเม็ดแต่ยันเสียกองบุญส่วนศรัทธาสั่งผู้เพื่อนำไปจังมาลำมาเอวสลัมในแล้วซ้ำแจงจังนี้พอซ้ำแจงจังนี้อันนี้ถือว่าเว้ากับพ่อแม่พี่น้องของเฮาเว้าสู่ฟังสนอกว่ามื้อนี้ไปมาจังไหนผู้ลังคนถามว่าลูกสาวลานี่มีลูกมีผัวไปว่าซั่นว่าบ่ท่านเอาง่ายดอกแม่เอ้ยเอาไว้หลายก็สิปวดหัวเห็นพ่อกับแม่อยู่เงี้ยที่อังกันดูเศร้าจุแลงโอ้ยปวดหัวบ่ท่านเอาดอกแม่พุ่นอย่าเฝ้าเอาแม่นบ่แม่โอ้ยนี่ล่ะบ่เอาง่ายดอกอันว่านี่แต่ว่ามาล่ำไฟซ่านั่นจักมีลูกมีเมียไปอันนี้บ่ฮู้จักน้ำดอกหลายโพดตายบ่วัดข่อยว่าเลี้ยวตัวข่อยว่าเลี้ยวเจ้ามาเห็นคนหินคันก็ห้ามเจ้ากับรีไปมองไกลๆจักแล้วเนาะบัดนึงแล้วว่าสิเอาข่อยเป็นลูกไผ่ใส่ละแม่ย่าคือว่าสิเอาเป็นลูกไผ่นี่เนี่ยเอาบ่แม่ย่าว้ายบ่ได้ว่าเด้อสั่นละมันเกิดมาผู้รอหลายอันนั้นบ่ฮู้จักน้ำดอกว่ามาเถียวก่อนเพราะก็ว่าสิเอาข่อยเป็นลูกไผ่อยู่เด้เดี๋ยวนี้ทางนั้นเพิ่นซากันกำลังสุบสิบกันซาว่าหยังซ
ทราบว่าหมอลำผู้หญิงกับหมอแค้นเป็นผัวกับเมียกัน คือเว้าเต๊กเขาโกจากขวางเนี่ย5 คนเด้ออันนั้นเว้าจังซั่นคนเลยสิเข้าใจผิดเบิดเจ้าก็ได้เจ้าบ่เอาติเมียได้ทีเดียวก็วนผัวกับเมียดอกไอ้ สั้นเดียวนี่เนาะหมอแค้นก็ได้เนาะว่าใส่ละวังหันเนี่ยอ่อนมองหันแล้วเนาะเว้าสู่ฟังซื้อดอกผู้ลังคนหามบัดที่นี่บ้านฟังจ้าอยากได้ลูกไผ่หมอแล้วมีลูกชายอยู่บ่แม่เขาสิเอาลูกบ่ล่ะมันบ่แม่นเขารักมีเมียล่ะบ่ฮู้จักนำเขาบ่ เดี๋ยวนี้ลูกชายแล้วบวชบ่ท่านได้ศีกอยู่ ตีจ้ากันเขามักลูกก็สิมักอยู่ล่ะว่า ผู้ลังคนมาบ้านฟังใส่บ้านแพ้ใส่ผือบ้านผือผ้าอ้อมบ้านตอมอาคีบ้านตีพายเมียวของหมอลำสุนิสาเสียงเล่ไล่นี่อยู่ใสอยู่หนองกรุงศรีเด้อแม่เด้อบ้านหนองหอไตรตำบลลำหนองแสนอำเภอหนองกรุงศรีจังหวัดกาฬสินธุ์ดินดำน้ำซุ่มป่ากุมบอนคือแข่แกงหางป่านั่งบอนคือขางฟ้าลันจักรจันห้องคือของลันย่ำคนมีสินดินมีน้ำบ่อหอนขาดเกินบกฝูงงูสักกูน่านกบินเส้นส้มปลายไม่ไทยเมืองไก่ไปมาได้จอดแว่น้ำใจหลายดีแท้เศร้าอีสานฉันแล้วว่าสันว่าเพิ่นว่าไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขาไปพุ่นกะเดามาพี่กะเดาให้มันลึงว่าแกนกันพานาวาเดาฟ้อนนี่ได้แม่บ่เป็นเดาแนวอื่นเด้เดาฟ้อนนาห้านนี่นะเอาบัดที่นี่เอานิทานฝากตอนพ่อแม่พี่น้องจักหน่อยจักเรื่องกันแล้วกันเอาเงาอาจารย์ใส่ตะแคร่ไปสักก้อนเดี๋ยวอย่าเฝ้าอาจารย์อยู่เอาเมื่อนี้เอานิทานเลี้ยงยังมาฝากตอนพ่อแม่พี่น้องนิทานก็มีหลายนิทานได้แม่นิทานทางโลกนิทานทางธรรมอยากฟังเลี้ยงยังล่ะอยากฟังทางโลกหรือทางธรรมมักตาเตยแม่ขอว่าเอาทางเตย โอ้ยเอานิทานจักหน่อยก่อนเดียวว่าโดนดอกเมื่อนี้เอาตอนยังเอาเลี้ยงพระพุทธเจ้าออกบวชแต่ว่าสิเป็นจังไดลองฟังเบิ่งเด้อแม่เด้อเอาพ่อเมื่อสุริโยแผ่วลมแรงแสงอ่อนสวนโยน่าละเป็นนิดจอดเสวยเขาเรานอนผู้มีตังก่อนปลาลมปล่อยสายพัดลมเนื้อพอลมเนื้อแม่มันมาสายพัดขอบกระแสแว่เบื่อหนาวสักเงยงาขึ้นใจสั่นนิดหน่อยพิมพ์ผ้านั่นละกะลับแสบสกบุตรน้ำลูกลุ่นคิดไปมาน้ำตาไหลออกพุ่นเป็นห่วงลาหุนหัวใจมุนคือรถกระเด็นลังคงรอมาลูตนเนนอมาลูตนเนนอมาลูตนเนนอตั้งแต่ละหุ่นหน่อยนอนไงเพียมแม่เท่านั้นแล้วได้เป็นกำพระบิดาข้างห้างนี้พี่กับทางนั้นลูกที่บ่หูเลี้ยงเลี้ยงสาเดินกลับไปกลับมาว่าตาบ้าเป็นบ้าหันมามองดูหน้าพิมพ์ผ้าทั้งลูกจนนั้นแล้วได้หลงปลูกของบาดังกองตัวปางหกมาละเม่นแตกมาขยิงเอาน้ำหลังประตูบังเคยปิดเปิดเองเข้านั้นฉันกลับมาตามมาลิวลีที่นั่นเด้อละสวรรค์แหบเขาไปด่าเขาแทนพุ่มพ่อแต่มุมขามฟังอนุมาจัดละอยู่ในผู้ภาษนันเย็นเพียนคงฟ้าละฟงเพียนคงไหลลงขี้คืนน้ำกับเพื่อนละเพียนคงฟัดปิวมาละกะแล่นเร็วข้ามฟังละบังบ่ได้ยินเสียงหยังเทวดากำหนดไปมาละแนวแถวไม่ได้ไปเป็นกลุ่มก็ซุ่มสั่งให้กายมองแต่สิไปขึ้นนั้นแล้วขึ้นนั้นนึกสักใส่ชะนี้เราไปอย่างชะนี้ข้างหาผัวห้างตัวไก่สู่นกเขาคู่คันคู่เหียกคู่นกอีจูตัวละแอกอิงอ้อยคันฝูงนกหน่อยคันคู่ในพบเสียงกุดตัวมันคันสนั่นเมื่อโนดจนแจ้งได้ยินแต่เสียงนกขันบัดนี้แม่พระองค์แย้งยังนามอโนมาโนดเทียบทางมาเลยตัดเกตเก่ากับทรงผ้าว่าห่มเหลืองนี่ล่ะห่มเหลืองจังสิล่ะ
แท้ขนคิ้วให้เกลี้ยงแปลเนี่ยมาแท้ขนคิ้วเอาจักแล้วเนาะแสดงซอยกันเนี่ยแท้ขนคิ้วให้เกลี้ยงกับทั้งเราโกนผมคาติกามาพร้อมเราประทานยังผ่าพอตะวันผ่าชาแล้วขันแมววาวนกข่าวเวินพระจังเอิญเหือกมากับทั้งลาวาโนฉันว่าฉันว่าให้สองเจ้านั้นกลับขึ้นตาวดอกพาลาไปบอกนางพิมาพายาสุนันว่าเดี๋ยวนี้ส่วนว่าพาขี้ให้นายฉันเดียนดานานนกกระสันว่าแตกหางท่านิ่งอ่าวว่าอ่างมันสวงมาอากาเลนควงจนสิบวงสวงสลบพอลุงมามันตีอกทบอกชีวังลงตายเมียนมาแล้วเวียนไปขึ้นดาวดึงขันเมืองมิงนายฉันให้เกลือกิ่งขานิ่งมาว่าพ้องมาฉันจะงุ่งมากนาไปบอกนางพิมพานางกระทงมาหน้าอกบาอังสวงนอกข้าแขนมาพระองค์สองเจ้านั้นกลับขึ้นตาวดอกพาลาบัดว่าไม่น้อยใหญ่ล้อมบ่แม่นบัดว่านกหาคัวมันยังซอเสียงดังบัดนี้บัดมาขาผาคังมันยังส่งเสียงกองบัดเธอน้องภาคอายคำเหนียวบ่สั่งบัดว่าไม่น้อยใหญ่ลมบัดว่าไม่น้อยใหญ่ลมสั่งมาแม่นาสั่งต่อผู้ฟังโอ้ยนอลานานี่ล่ะมันนี่ท่านทางโลกทางธรรมมื่อนี้คิดมันยังบุเอาทางถ้ำมาฝากเอาเบาๆหลายใหญ่ห้างบัดที่นี่ฮะมองมวนมองยาวไปค่ะอาจารย์แล้วยืนโดนแล้วอาจารย์นักดนตรีว่าเอายาวเถาะว่าฉันว่าอยากฟ้อนเอาเพิ่นจังได้ว่าสั่งหนังกบทสั่งน้ำทำบุญมื่อนี้ถือว่าผู้เฮ็ดบุญเฮ็ดทานผู้มาทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาของเฮามื้อนี้เฮ็ดบุญแล้วให้ได้บุญหลายๆเด้อแม่เด้อท่านลอยให้ได้ขึ้นไปเป็นพันท่านน่ะขึ้นได้ไปเป็นหมื่นเด้อสาธุผู้ท่านในหมอลำก็คือกันรวยอยู่แล้วขอให้รวยยิ่งขึ้นสุขภาพแข็งแรงแล้วก็ให้แข็งแรงยิ่งขึ้นไปอีกเด้อแม่เด้อเขามาบูจักมองตายวันยับมากใกล้ๆเพียงอาลาลีฮาลีจังละวันลงมาพันเผาลมพันเผาย้ำเอาไว้วันลมพันเผาย้ำเอาไว้วันนาสาววันมาเป่าฉันให้เดินจอสาวนั่งหนุ่มจึงได้สงสารเสียงสาวนั่งหนุ่มจึงได้สงสารเสียงเป็นสำนึกหมดก็ละตอบพิงลงสอนขอพระเทวาบรรณาขอพระเทวาบรรณาสงสารเมตตาสกุลสงสารเมตตาสกุลนอนขอบันนอนขอบันนานน้ำสารส่งไปเอาไปละไปเอาไปละไปส่งมาเรือไทยหัวใจเราคอยสมเรือไทยหัวใจ
นเอ้ยแฟนเราเป็นของน้องเธอรักคนแก่แฟนของน้องเธอรักคนแก่กระสิบกันเลยลงเจ้าก็เคยสักคนเลยลงเจ้าก็เคยสักคนเดี๋ยวนั่นเนอนั่นเนอนั่นเนอแล้วนครพนมต่อเลยเคยแล้วเดินไปกับสารคำส่งข่าวละเอียดคำได้ละเป็นลูกเจ้าน้องจะสานน้องส่งไปยาโสธรนี่แหละกะละไอกะได้บอกส่งไร้สารไปร่วมงานนำกันส่งไปเลยพี่ฮะนี่เด้ขอบคุณค่ะเดี๋ยวแม่ย่าคอยเล่ามาให้อีกแล้วนี่เราเอามาแจกให้มันครบอีกแล้วเนี่ยบางหันจะปันกันถือแล้วทั้งเบิด5 คน ปันกันยังไงข่อยคือบ่ได้ว่าข่อยคือขาดทุนว่าเอาเพิ่นเอาใบลอยมาเนาะบัดนี้มันมี6 คนมันขาดอีกอยู่20 บาทซะเด้ขอบคุณพ่อนายกเด้อครับผม ขอบพระคุณนะคะ ขอบคุณพ่อนายกนะคะ เอามาเอาเงินได้ครบสุคนเอาโลด โซเฟอร์เด้อผู้คุ้มมีเกียงเสียงเกียงหยังยุดใสออกมาพอนายกเข้ามาแล้วครับประเภทเงินนี่เป็นตับกลับอยู่ในถงส่งครับผม ผู้เคียงของฉันรีบมาผู้เคียงเอาของฉันรีบมาสามารถหลับสนใจในสาหันสามารถหลับสนใจในสาหันหวานขอไปหวานน้ำสอนส่งแฟนอาบไปละแฟนอาบไปละแฟนหัวเดินแหลมทองคนไทยหัวเดินแหลมทองคนไทยใจที่ฉันรอคอยนั่นรอยสงสารทุกทีจะมีใครในสงสารขอบันดาลในใจสักคนหากประสงค์รักก็เชิญคุณมาหากประสงค์รักก็เชิญคุณมาจังแล้วมาเด้อไอ้ชายได้หูข่าวสามารถนำมาสืบหาขอให้หน่อยสุคนวันปากคนเดือนสี่กินน้องหวานสิของหัวใจสู่คนนี้ไอ้มีรับประทานลงไว้นำกันยังไงจับฉลากกันเป็นเธอไผ่รักเสียวกันเป็นผู้นั้นไปลงขันเป็นเสมอนสันนาน้องใส่บ้านไหนน้องใส่บ้านไหนเป็นไงที่เมืองกสินบ่เอาราคาขะดัวมาซ้ำดองซ้ำขะดองซ้ำเอาเต้ยหามองลงค่ะ เจ้าหน้าถึงคราหน้าฝนพี่น้องทุกคนแบกขัดแบกไอ้คนต้องเอาฟ้าร้องเพลงไหนไม่เคยสนใจว่าพ่อเอาชาถุงกับเสื้อผ้าถุงพนุ่งพลางฝนตกแดดออกกับพ่อนะฝนตกแดดออกกับพ่อแล้วไม่เคยกังวลและสนใจดอกนะได้เกิดเป็นคนชนะใครนี้จะมาช่วยเราทำได้ลำบากแค่ไหนก็ต้องยอมทนเอาทนละทนเอาทนละทนเอาเดี๋ยวจะถึงคราวเก็บเกี่ยวแล้วนะนี่แหละชีวิตเท่านั้นหน้าตาไม่สวยไม่รวยไม่เก่งไม่มีรถเก๋งเหมือนคนชาวกรุงชาวนาชาวทุ่งก็คือชาวกรุงเราบ้างไปยังไงมีแต่ละแทนคุยบักตัวคันบอกอะไรแม่นซอยแห้งนั่นตัวแห่งบ้าตัวคันเห็นเงินอะเลียนใส่รถได้แม่มันสิค่ายากปานใดกะเลียนใส่เงินกวนเอาโลดโอ้เดี๋ยว40 บาทถือขึ้นยุติพ่อเดี๋ยวผสมคารถหมอลำรถกาลสินธุ์พุ่นนะพ่อบักตัวคันบอกมันแพงไม่เคยเป็นแรงทำมาแต่ก่อนเกษตรกรชาวนาชาวไร่เศรษ
เอาสลับซับเปลี่ยนกันตัวเฮาบัดนี้เบิ่งอันแม่ข่อยว่าแม่มักเตยผัดผ้าเตยล่ะก็บ่ลูกมาฟ้อนน้ำลูกได้แม่ก็ได้